มีหมูตัวหนึ่งที่กินเก่งมากไม่ว่าเจ้าของจะนำอาหารมาให้กินมากแค่ไหนก็ไม่เคยเพียงพอวันหนึ่งเจ้าหมูพังกรงแล้วแอบไปกินอาหารในโกดังเก็บอาหารที่เจ้าของได้ตุนไว้ถึง1 ปีจนหมดเจ้าของเลยล่ามโซ่มากมายไว้ไม่ให้เจ้าหมูแอบไปกินอาหารที่เก็บเอาไว้อีกแต่วันต่อมาเจ้าหมูก็หิวมากมันทำลายโซ่แล้วออกมาจากกรงได้อย่างง่ายดายแล้วออกมากินเพื่อนๆของมันจนหมดจากนั้นมันก็ออกไปกินสัตว์อื่นๆที่อยู่ในกรงแม้แต่วัวมันก็ไม่เว้นพวกไก่ต่างวิ่งหนีเจ้าหมูที่หิวโหยหลังจากกินเสร็จก็กลับมานอนอย่างสบายใจเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเจ้าของได้มาเห็นก็แทบเข่าสุดเพราะสัตว์ทุกตัวที่เขาเลี้ยงไว้ถูกเจ้าหมูกินจนหมดแล้ววันต่อไปก็คงไม่มีอาหารให้มันแล้วมันคงเป็นหมูปีศาจเจ้าของเลยจะเอามันไปขายให้คนอื่นก่อนที่มันจะหิวแล้วมากินเขาซะก่อนเจ้าของพาคนในหมู่บ้านมากันหลาย10 คนเพื่อจะยกตัวเจ้าหมูขึ้นรถเพราะว่ามันตัวหนักมากๆระหว่างทางก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดพายุรุนแรงฟ้าร้องน้ำท่วมทำให้รถพลิกคว่ำลงไปเจ้าหมูหลุดออกมาจากรถได้สำเร็จแล้วมันก็กินรถทั้งคันเข้าไปเพื่อรองท้องจากนั้นเจ้าหมูก็เดินเข้าป่าไประหว่างทางมันก็กินต้นไม้เป็นอาหารว่างและแล้วเจ้าหมูก็ได้ไปพบกับหมู่บ้านหนึ่งที่มีคนอยู่มากมายเจ้าหมูเข้ามาทำลายหมู่บ้านและจับเหล่าเด็กๆไปกินผู้คนต่างวิ่งหนีลงไปในหลุมหลบภัยใต้ดินเจ้าหมูก็เฝ้าอยู่ที่ปากทางคอยจับตัวคนที่จะออกมาจากหลุมผู้ใหญ่บ้านเลยออกไปเจรจากับเจ้าหมูขอให้มันออกไปแล้วเขาจะส่งอาหารให้มันกินทุกวันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนที่เจ้าหมูจะต้องไม่ฆ่าคนในหมู่บ้านเจ้าหมูจึงพูดกลับไปว่าพวกเจ้าจะต้องให้ข้าอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้และส่งตัวเด็กให้ข้ากินทุกอาทิตย์แล้วข้าจะทำให้หมู่บ้านของเจ้ามีแต่ความเจริญผู้ใหญ่บ้านจึงตอบตกลงเพื่อช่วยคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเหล่าชาวบ้านจึงออกมาจากหลุมแล้วสร้างบ้านให้แก่เจ้าหมูแล้วตั้งชื่อให้เจ้าหมูว่าเทวสุกรเป็นนายเหนือหัวทุกคนในหมู่บ้านเจ้าหมูไม่ได้กินคนในหมู่บ้านตามที่สัญญาแต่ชาวบ้านจะต้องส่งอาหารให้แก่เทวสุกรและส่งตัวเด็กเป็นเครื่องบูชายันในทุกๆอาทิตย์ชาวบ้านต่างบูชาเจ้าหมูเป็นเหมือนดั่งเทพเจ้าแล้วที่หมู่บ้านก็ได้เกิดบ่อน้ำมันขึ้นมามากมายจากนั้นไม่นานก็เกิดบ่อทองคำขึ้นมาในหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ร่ำรวยมากยิ่งขึ้นวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านและหลานของผู้ใหญ่บ้านได้ไปถวายอาหารแก่เทวสุกรเทวสุกรเมื่อได้เห็นหลานของผู้ใหญ่บ้านจึงอยากจะกินหลานของผู้ใหญ่บ้านเพราะมีกลิ่นที่หอมน่ากินผู้ใหญ่บ้านได้ขอตัวหลานเอาไว้แล้วเขาจะส่งเด็กคนอื่นให้กินเพิ่มเป็น2 เท่าแทนแต่เทวสุกรก็โกรธมากพร้อมบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าพรุ่งนี้ข้าไม่ได้กินหลานเจ้าหมู่บ้านนี้จะต้องล่มสลายผู้ใหญ่บ้านจึงจำใจส่งตัวหลานของตัวเองให้เทวสุกรในวันรุ่งขึ้นเมื่อเด็กผู้หญิงได้เข้าไปในห้องโถงเจ้าหมูก็กำลังจะเข้ามากินแต่เด็กน้อยได้เตรียมใจมาไว้แล้วควักมีดอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากหลวงพ่อแทงเข้าไปที่ลูกกระตาของเจ้าหมูเจ้าหมูร้องโหยหวนออกมาแล้วเด็กคนนั้นก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านอื่นพร้อมกับเอาลูกกระตาของเจ้าหมูติดมาด้วยชาวบ้านในหมู่บ้านเมื่อได้ข่าวว่าเด็กผู้หญิงได้หนีออกไปจากหมู่บ้านและสามารถทำร้ายเจ้าหมูได้จึงมีชาวบ้านบางคนรวมตัวกันเป็นกบฏและวางแผนคิดจะฆ่าเจ้าหมูโกรธมากที่เสียตาหนึ่งข้างไปจึงสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านไปจับตัวพระที่ทำมีดศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้ขึ้นมาเด็กน้อยที่ออกมาจากหมู่บ้านได้สำเร็จก็มาเจอกับถนนเส้นหนึ่งแล้วก็พบกับผู้ชายคนหนึ่งจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังชายคนนั้นเมื่อได้ยินก็คิดว่าเขาจะต้องเป็นคนจบเรื่องทั้งหมดนี้เพราะเขาเป็นคนที่เลี้ยงเจ้าหมูมาตั้งแต่เด็กจึงมีแต่เขาเท่านั้นที่จะจบเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นชายใจดีได้พาเด็กน้อยไปที่บ้านพักและเล่าเรื่องราวให้กับเด็กน้อยฟังว่าเจ้าหมูเป็นสัตว์ที่น่ารักมากตอนมันยังเป็นเด็กมันก็เป็นหมูธรรมดาทั่วไปแต่มีอยู่วันหนึ่งเจ้าหมูหลุดเข้าไปในป่าแล้วเขาก็ได้ตามเจ้าหมูไปเขาเห็นว่าเจ้าหมูตัวนั้นได้เข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งที่น่ากลัวแล้วเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาพร้อมกับเห็นแสงสีแดงสว่างออกมาจากถ้ำแล้วจู่ๆเจ้าหมูก็ออกมาจากในถ้ำแล้วก็กลับไปอยู่ที่กรงของมัน
แต่นานวันไปเจ้าหมูก็เริ่มแปลกๆเมื่อมันกินอาหารมากขึ้นและก็มากขึ้นในทุกๆวันจนมันตัวใหญ่มากแล้วกลายเป็นหมูปีศาจออกอาละวาดไปทั่วฟาร์มวิ่งไล่กินเพื่อนของตัวเองเขาจึงจะนำมันไปขายให้กับคนอื่นเพราะเขาไม่อยากจะฆ่ามันด้วยตัวเองเพราะเขายังเห็นมันเป็นลูกแต่เมื่อวันที่ส่งตัวเจ้าหมูไปที่ฟาร์มอื่นก็ได้เกิดบางอย่างจึงทำให้มันหลุดออกไปอาละวาดที่หมู่บ้านเขาจึงตัดสินใจจะช่วยเด็กน้อยและคนในหมู่บ้านเมื่อเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เด็กน้อยฟังทั้งสองก็กินข้าวจากนั้นก็ออกเดินทางเพื่อที่จะไปปราบเจ้าหมูให้จงได้ภาพตัดกลับมาที่หมู่บ้านในขณะที่เหล่าทหารกำลังนำตัวพระชินไปส่งให้เทวสุกรเหล่าชาวบ้านที่เป็นกบฏก็ได้เข้ามาช่วยเพื่อชิงตัวพระชินคืนมาเพราะพระชินสามารถใช้อาคมในการปลุกเสกอาวุธเพื่อมาจัดการกับเทวสุกรได้ทั้งสองฝั่งจึงเข้าต่อสู้กันจนมีคนบาดเจ็บล้มตายแต่ก็ยังพาพระชินหนีออกมาได้สำเร็จเหล่าชาวบ้านต้องการให้พระชินปลุกเสกอาวุธให้แก่พวกเขาแต่พระชินยังไม่สามารถทำได้เพราะเพิ่งใช้พลังปลุกเสกให้เด็กน้อยไปแล้วแต่ยังมีอีกวิธีคือต้องตามหาวัตถุดิบในการปลุกเสกนั่นก็คือเศษกระดูกของคนตายท้องกลมเห็ดพิษในถ้ำของปอบเขี้ยวของเสือสมิงและอย่างสุดท้ายเลือดหรือน้ำลายของเทวสุกรเมื่อเหล่าชาวบ้านได้ยินก็ถอดใจเพราะสิ่งเหล่านี้หาได้ยากเหลือเกินแต่ก็มีชายคนหนึ่งออกตัวอาสาจะไปตามหาวัตถุดิบเพื่อมาปลุกเสกอาวุธชายคนนั้นก็คือนายบุตรลูกของผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อของเด็กน้อยนั่นเองนายบุตรและชาวบ้านได้มาที่สุสานคนตายตามที่พระชินได้บอกมาเพื่อจะมาเอาเศษกระดูกของผู้หญิงตายท้องกลมแต่ก็ได้พบกับผีตายท้องกลมที่คอยเฝ้าหลุมศพชาวบ้านพยายามจะเข้าไปขุดหลุมศพออกมาแต่ก็ถูกผีตนนั้นขัดขวางเอาไว้นายบุตรเอาน้ำมนต์ที่หลวงพี่ให้มาสาดไปที่ผีตนนั้นจนอ่อนแรงแล้วหายตัวไปจากนั้นชาวบ้านก็ขุดร่างของผีตนนั้นขึ้นมาได้นายบุตรจึงนำเอาหัวกะโหลกมาเก็บเพื่อจะนำไปให้พระชินปลุกเสกแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากสุสานเหล่าผีชั่วร้ายที่อยู่ตรงนั้นก็ปรากฏตัวกันออกมาตรงหน้าขวางทางไม่ให้พวกเขาออกไปพร้อมกับจะนำเอาชีวิตของเหล่าชาวบ้านมาอยู่ด้วยนายบุตรจึงใช้ควายธนูที่เขาได้ปลุกเสกขึ้นมาเองแล้วสั่งให้ควายธนูจัดการพวกผีเหล่านั้นจนสามารถออกมาจากสุสานร้างได้อย่างปลอดภัยภาพตัดกลับมาที่กลุ่มของพระชินสั่งให้ชาวบ้านรออยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ได้เดินเข้าไปในถ้ำของปอบด้วยตัวคนเดียวเมื่อเดินมาได้ไม่นานนักปอบในถ้ำก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกลับพูดว่ากลับมาแล้วหรอลูกพระชินจึงตอบกลับไปว่าข้าหาทางมาช่วยแม่ได้แล้วแต่ข้าต้องขอเห็ดในถ้ำแห่งนี้ไปช่วยเหล่าผู้คนในหมู่บ้านก่อนปอบตนนั้นจึงพูดกลับมาว่าพระไม่ต้องพยายามช่วยแม่หรอกคำสาปนี้จะไม่มีวันหายไปจนกว่าปอบตนใหม่จะถือกำเนิดครอบครัวของเราเป็นปอบมาหลายชั่วอายุคนนั่นเป็นเพราะกรรมของบรรพบุรุษของเราพระชินจึงพูดด้วยใบหน้าจริงจังกลับไปว่าข้าจะต้องกลับมาช่วยแม่ให้ได้แล้วพระชินก็ออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยพร้อมกับเห็ดพิษแต่ตาพวงที่ได้แอบเข้าไปฟังพระชินกับปอบคุยกันนั้นก็รู้เรื่องของสองแม่ลูกขึ้นมาแล้วในขณะที่นายบุตรและชาวบ้านกำลังจะจับตัวของเสือสมิงเชือกที่มัดตัวมันเอาไว้ก็ได้ขาดออกแล้วมันก็พุ่งจะเข้ามาทำร้ายนายบุตรแต่ก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นมันเป็นเสียงของปืนลูกซองแล้วคนที่เป็นคนยิงนั้นก็คือชายหนุ่มคนหนึ่งที่มากับเด็กน้อยได้เดินเข้าไปหานายบุตรพ่อของเขานายบุตรขอบใจชายหนุ่มที่ช่วยพวกเขาเอาไว้แล้วนายบุตรก็ไปเอาเขี้ยวของเสือสมิงออกมาได้สำเร็จนายบุตรได้พูดขึ้นมาว่าดีนะที่เสือสมิงตัวนี้มันเป็นเสือเด็กถ้าเป็นเสือสมิงผู้ใหญ่ปืนของนายคงทำอะไรมันไม่ได้
ชายหนุ่มจึงพูดกับนายบุตรกลับไปว่าเขาเป็นคนเลี้ยงหมูตัวนั้นมาแต่มีบางสิ่งที่สิงอยู่ในตัวหมูเลยทำให้มันกลายเป็นหมูปีศาจถ้าปล่อยไปประเทศนี้ได้ล่มสลายแน่เขาเลยจะขอช่วยอีกแรงแล้วทุกคนก็ออกเดินทางเพื่อกลับไปที่ต้นไม้ยักษ์เพื่อจะนำวัตถุดิบที่หามาไปให้พระชินปลุกเสกแล้วก็ไปจัดการหมูปีศาจให้สิ้นซากผู้ใหญ่บ้านได้มาแจ้งเรื่องกับเทวสุกรว่าพวกเขาไปจับตัวพระชินมาไม่ได้เพราะว่ามีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้ามาขัดขวางเอาไว้ทำให้เทวสุกรนั้นโกรธมากแล้วกำลังจะเข้ามาควักลูกตาของผู้ใหญ่บ้านแต่ผู้ใหญ่บ้านก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขารู้ที่อยู่ของพระชินและพวกชาวบ้านที่เป็นกบฏแล้วเทวสุกรจึงสงบลงแล้วสั่งให้จัดเตรียมทหารเขาจะออกไปฆ่าพวกชาวบ้านที่เป็นกบฏตอนพรุ่งนี้เช้าพระชินและชาวบ้านได้แอบเข้ามาในปราสาทเพื่อที่จะเข้ามาเอาเลือดของเทวสุกรก็ได้มาพบเข้ากับผู้ใหญ่บ้านเหล่าชาวบ้านจึงเข้ามาจับตัวผู้ใหญ่บ้านและคอยดูราดราวไม่ให้ทหารเข้าไปหาเทวสุกรพระชินกำลังจะเข้าไปหาเทวสุกรแต่ก็ได้มีเด็กหนุ่มขออาสาจะเข้าไปเอาเลือดของเทวสุกรด้วยตัวเองเพราะเขาอยากจะแก้แค้นที่เทวสุกรได้กินน้องของเขาไปพระชินจึงให้เข็มอาบน้ำมนต์แก่เด็กหนุ่มให้เด็กหนุ่มเอาไปใช้ตอนที่เทวสุกรกำลังหลับแล้วแทงไปที่เทวสุกรจากนั้นก็จะได้เลือดมาทำพิธีเด็กหนุ่มเมื่อได้ฟังตามที่พระชินพูดก็ค่อยๆแอบเหล่าทหารยามเพื่อที่จะได้ไปที่ห้องนอนของเทวสุกรในขณะที่เด็กหนุ่มกำลังแอบเข้าไปหาเทวสุกรผู้ใหญ่บ้านก็พูดกับพระชินขึ้นมาว่าถ้าพวกเราฆ่ามันคำสาปจะทำลายหมู่บ้านเราแล้วหมู่บ้านเราจะล่มสลายหยุดเถอะพระชินพระชินจึงสวนกลับไปว่าท่านถูกมันหลอกแล้วคำสาปทำอะไรพวกเราไม่ได้หากเราอยู่ในศีลและในธรรมท่านจะทนดูเหล่าเด็กๆถูกจับไปกินอีกสักกี่คนถึงจะพอใจมันก็แค่ปีศาจที่โลภมากถ้าพวกเราร่วมมือกันต้องฆ่ามันได้แน่เวลานี้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องร่วมมือกันกำจัดหมูตัวนั้นลงอย่าทำบาปไปมากกว่านี้เลยท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกลับใจตอนนี้ยังทันกลับมาช่วยพวกเราเถิดถ้าเป็นท่านคนในหมู่บ้านและทหารจะต้องฟังเป็นแน่แล้วผู้ใหญ่บ้านก็คิดได้กลับตัวกลับใจเข้ามารวมกับพระชินเด็กหนุ่มได้แอบเข้าไปในห้องของเทวสุกรได้สำเร็จจากนั้นเขาก็ใช้เข็มศักดิ์สิทธิ์แทงเข้าไปที่หนังของเทวสุกรทำให้เทวสุกรรู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมาด้วยความโกรธมากเด็กหนุ่มพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ถูกน้ำลายของเทวสุกรดึงตัวเอาไว้เขาพยายามจะดิ้นเพื่อให้หลุดออกมาจากน้ำลายแต่มันก็เหนียวมากเด็กคนนั้นไม่รอดถูกเทวสุกรกินเข้าไปพระชินขอให้ผู้ใหญ่บ้านปล่อยตัวเด็กๆที่ถูกจับเอาไว้ให้ออกมาเด็กที่ถูกจับรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยเมื่อเทวสุกรได้รับรู้ว่ามีคนจะมาทำร้ายเขาก็ได้ส่งเสียงดังคำรามพระชินจึงรู้ได้ทันทีว่าเด็กหนุ่มได้ตายลงไปแล้วผู้ใหญ่บ้านจึงสั่งให้พระชินและชาวบ้านหนีออกไปจากหมู่บ้านเขาจะไปถ่วงเวลาให้เองพระชินขอให้ผู้ใหญ่บ้านมากับพวกเขาแต่ผู้ใหญ่บ้านปฏิเสธแล้วพูดว่ามันถึงเวลาที่ข้าจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำลงไปแล้วพระชินจึงมอบเครื่องรางเป็นพระเครื่องของตัวเองที่ได้มาจากหลวงปู่แล้วขอให้ผู้ใหญ่บ้านรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยผู้ใหญ่บ้านวิ่งตรงไปที่ห้องของเทวสุกรที่กำลังอาละวาดอยู่ในห้องแล้วทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันพระชินรีบพาชาวบ้านในหมู่บ้านให้รีบหนีออกไปจากหมู่บ้านแล้วไปรวมกันที่ต้นไม้ยักษ์เพราะถ้าอยู่ในหมู่บ้านอาจจะถูกเทวสุกรฆ่าจนหมดเป็นแน่แต่ก็ได้มีทหารยามได้มาขวางทางเอาไว้ไม่ให้คนในหมู่บ้านนั้นออกไปพระชินจึงสวดมนต์ทำให้ทหารเหล่านั้นหลับลงไปแล้วก็พาคนในหมู่บ้านมุ่งตรงไปที่ต้นไม้ยักษ์ผู้ใหญ่บ้านที่มาถึงก็ได้ถามถึงเด็กหนุ่มคนนั้นเทวสุกรจึงถามกลับไปว่ามึงรู้ได้ยังไงมึงหักหลังกูเหรอไอ้เท่าทรยศกูอุตส่าห์ทำให้หมู่บ้านมีความเจริญยิ่งขึ้นผู้ใหญ่บ้านจึงตอบไปว่ากูจะไม่ยอมให้มึงมาทำลายหมู่บ้านอีกต่อไปแล้วไอ้หมูสกปรกเทวสุกรจึงพูดว่ามึงเลือกเองนะ
เทวสุกรได้ใช้มือตบไปที่ผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ได้มีแสงบางอย่างเปล่งออกมาผู้ใหญ่บ้านได้ใช้พระเครื่องที่ได้มาจากพระชินมาป้องกันตัวไว้เป็นบาเรียคอยปกป้องผู้ใหญ่บ้านเทวสุกรแสบมือมากเพราะแสงนั้นมันสามารถแผดเผาร่างกายของเทวสุกรได้จากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ยิงหน้าไม้ใส่เทวสุกรแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มากนักเทวสุกรจึงเป่าลมสุดแรงทำให้ผู้ใหญ่บ้านกระเด็นปลิวออกไปจนกระแทกกับกำแพงจนพระเครื่องหลุดออกจากมือเป็นจังหวะที่ทำให้เทวสุกรจับตัวผู้ใหญ่บ้านไว้ได้แต่มันก็ยังไม่ฆ่าผู้ใหญ่บ้านแต่จับตัวผู้ใหญ่บ้านเอาไว้เป็นตัวประกันแล้วถามกับผู้ใหญ่บ้านไปว่าพวกมันทุกคนอยู่ที่ต้นไม้ยักษ์ใช่ไหมดีล่ะกูจะจับพวกมันกินทุกคนและจะกินมึงเป็นคนสุดท้ายจากนั้นเทวสุกรก็สร้างร่างแยกของตัวเองออกมาเพื่อคอยจับตาดูผู้ใหญ่บ้านเอาไว้เมื่อเทวสุกรออกมาจากปราสาทแล้วเข้ามาในหมู่บ้านก็พบว่าไม่มีผู้ใดอยู่แล้วชาวบ้านได้หนีมารวมตัวกันที่ต้นไม้ยักษ์แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับเทวสุกรแต่เมื่อพระชินมาถึงที่ต้นไม้ยักษ์ก็ยังไม่พบนายบุตรพระชินจึงเชื่อมจิตไปหานายบุตรแล้วบอกกับนายบุตรว่าเทวสุกรกำลังมาที่ต้นไม้ยักษ์พระชินขอให้นายบุตรกลับมาให้เร็วที่สุดเพื่อจะได้เตรียมการรับมือกับเทวสุกรเมื่อนายบุตรได้รู้เช่นนั้นจึงเสกควายธนูออกมาอีกครั้งแล้วให้ชายหนุ่มกับเด็กน้อยขึ้นมาบนหลังของควายธนูพวกเขาจะมุ่งหน้าไปที่ต้นไม้ยักษ์กันก่อนแล้วบอกให้ชาวบ้านรีบตามไปช่วยพระชินโดยเร็วควายธนูจึงวิ่งอย่างเต็มกำลังไปถึงต้นไม้ยักษ์อย่างรวดเร็วนายบุตรรีบขึ้นตรงเข้าไปหาพระชินนายบุตรถามกลับพระชินว่าแผนการหาวัตถุดิบปลุกเสกนั้นสำเร็จหรือไม่เพราะเขาสามารถรวบรวมวัตถุดิบมาได้ครบแล้วพระชินตอบกลับไปว่าเขาทำพลาดไปเด็กคนหนึ่งตายไปแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถูกเทวสุกรจับตัวไปเขานำมาได้เพียงเห็ดพิษเท่านั้นแต่เลือดของเทวสุกรนั้นเขานำมาไม่ได้เพราะต้องพาคนในหมู่บ้านออกมาก่อนนายบุตรเมื่อได้ยินก็โกรธมากพูดกับพระชินไปว่าท่านทำพลาดพวกเราจะตายกันหมดเพราะท่านพ่อข้าก็ถูกมันจับไปท่านต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะมันเป็นแผนของท่านแต่ทันใดนั้นเองชายหนุ่มก็ได้นำตาของเทวสุกรที่ได้มาจากเด็กน้อยเอาไปให้กับพระชินนายบุตรเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงสงบสติลงเพราะตอนนี้วัตถุดิบที่ใช้ปลุกเสกนั้นครบแล้วพระชินจึงคิดแผนการที่จะกำจัดเทวสุกรขึ้นมาได้ในทันทีนายบุตรขอให้พระชินปลุกเสกขวานคู่ใจให้แก่เขาแต่ชายหนุ่มก็ได้มาขัดเอาไว้แล้วพูดไปว่าข้าว่าท่านปลุกเสกลูกกระสุนให้ข้าจะดีกว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าขวานทื่อๆแบบนั้นนายบุตรจึงพูดขึ้นมาว่านี่เองกวนตีนข้าหรอไอ้คนต่างเมืองพระชินจึงต้องเลือกปลุกเสกให้คนใดคนหนึ่งเพียงเท่านั้นเพราะถ้าปลุกเสกอาวุธหลายชิ้นเกินไปจะทำให้อาคมนั้นเสื่อมลงชายหนุ่มจึงพูดขึ้นมาว่าท่านติดหนี้ชีวิตกับข้าครั้งนี้ท่านต้องยอมทำตามข้านายบุตรจึงจำใจยอมให้พระชินนั้นปลุกเสกกระสุนให้กับชายหนุ่มพระชินจึงเล่าแผนการกำจัดเทวสุกรให้แก่นายบุตรและชายหนุ่มฟังก่อนที่เขาจะไปปลุกเสกอาวุธเพราะมันต้องใช้เวลาให้พิธีปลุกเสกนั้นสมบูรณ์พระชินสั่งให้ชายหนุ่มพาชาวบ้านไปขุดหลุมที่ใหญ่มากและลึกให้พอที่เทวสุกรจะตกลงไปแล้วสั่งให้นายบุตรพาชาวบ้านไปตัดไม้มาให้ได้มากที่สุดพอที่จะจุดไฟขนาดใหญ่และทั้งสองคนก็รีบออกไปทำตามที่พระชินสั่งจากนั้นพระชินก็เริ่มทำพิธีปลุกเสกลูกกระสุนในทันทีชายหนุ่มกับชาวบ้านต่างร่วมมือกันขุดหลุมขนาดใหญ่ด้วยความเร่งรีบและนายบุตรก็ใช้ควายธนูของเขาช่วยขนไม้ไปที่หลุมโดยให้ไวที่สุดเพื่อเตรียมการรับมือกับเทวสุกรให้ทันการเพราะในตอนนี้เทวสุกรใกล้จะมาถึงแล้วเมื่อเทวสุกรได้มาถึงณต้นไม้ยักษ์ก็ไม่พบผู้ใดเลยเทวสุกรจึงคำรามและเขย่าต้นไม้ยักษ์ด้วยความโกรธพร้อมกับส่งเหล่าสมุนเข้าไปตรวจดูข้างใน
แต่ไม่ทันไรเหล่าชาวบ้านมากมายก็ร่วมมือกันออกมายิงลูกธนูลงมาจากด้านบนต้นไม้ลุมยิงกระหน่ำไปที่เทวสุกรแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนักเพราะตอนนี้เทวสุกรได้แข็งแกร่งกว่าเดิมไปหลายเท่าชายหนุ่มจึงรีบเข้าไปหาพระชินเพื่อเร่งให้พระชินปลุกเสกให้เสร็จโดยไวแต่พระชินก็ขอเวลาอีกหน่อยการปลุกเสกใกล้จะสมบูรณ์แล้วชายหนุ่มทำได้เพียงปกป้องพระชินจากเหล่าลูกสมุนของเทวสุกรนายบุตรที่อยู่ข้างล่างเห็นว่าเทวสุกรจับตัวพ่อของเขาไว้ก็ได้วิ่งตรงไปที่เทวสุกรแล้วพูดขึ้นมาว่ามึงปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้นะไอหมูสกปรกเทวสุกรโกรธมากจึงจะกินผู้ใหญ่บ้านลงไปแต่นายบุตรก็ได้ปาขวานไปโดนที่มือของเทวสุกรทำให้ผู้ใหญ่บ้านตกลงมาแล้วเทวสุกรก็พูดว่าทำไมขวานทื่อๆถึงฟันกูเข้านายบุตรจึงพูดว่ากูก็ปลุกเสกขึ้นเองสิวะเจอนี่หน่อยเป็นไงไอหมูเวนเทวสุกรจึงตบนายบุตรจนนายบุตรกระเด็นออกไปไกลนายบุตรใช้พลังเสกควายธนูมาอีกครั้งแล้วขี่ขึ้นไปบนหลังควายธนูพุ่งเข้าไปจะฟันตัวของเทวสุกรแต่เทวสุกรก็ปล่อยกรงเล็บออกมากรงเล็บมากมายพุ่งตรงไปแทงที่นายบุตรและควายธนูนายบุตรถูกกรงเล็บของเทวสุกรแทงเข้าไปเต็มๆทำให้นายบุตรสิ้นใจตายลงไปในที่สุดผู้ใหญ่บ้านที่เห็นเช่นนั้นก็สติแตกหยิบขวานที่ตกอยู่แล้ววิ่งไปที่เทวสุกรด้วยความโกรธแต่ก็ถูกเทวสุกรจับหักคอได้โดยง่ายดายทุกคนในหมู่บ้านกำลังจะสิ้นหวังแต่แล้วชายหนุ่มก็โผล่ขึ้นมาตรงหน้าของเทวสุกรพร้อมกับอาวุธที่ถูกปลุกเสกแล้วพูดขึ้นมาว่าได้เวลาจบเรื่องนี้แล้วไอ้หมู่ปีศาจชายหนุ่มเล็งปืนไปที่เทวสุกรพร้อมที่จะยิงแต่เทวสุกรก็รู้ได้ในทันทีว่าปืนนั้นได้ผ่านการปลุกเสกมาแล้วถ้าโดนยิงเข้าไปได้ตายแน่ๆเทวสุกรจึงพ่นน้ำลายออกมาเป็นกำแพงบังตัวเองเอาไว้จากนั้นก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าเพื่อจะล่อให้ชายหนุ่มตามมันไปจากนั้นมันก็จะล่อให้ชายหนุ่มใช้กระสุนให้หมดชายหนุ่มเห็นว่าเทวสุกรกำลังจะหนีไปก็รีบวิ่งตามเข้าไปในป่าทันทีชายหนุ่มคาดสายตากับเทวสุกรและกำลังจะหลงทางจู่ๆมือของเทวสุกรก็โผล่มาจากด้านหลังของชายหนุ่มกระโดดหนีออกมาได้ทันแล้วยิงไปที่เทวสุกรทันทีแต่มันเป็นร่างปลอมของเทวสุกรชายหนุ่มได้เสียกระสุนไปแล้ว1 นัดเขาเหลือกระสุนอีกเพียง4 นัดเท่านั้นแล้วเทวสุกรตัวจริงก็โผล่ตัวออกมามันได้เป่าลมออกมาทำให้เกิดเป็นหมอกหนาชายหนุ่มอยู่ท่ามกลางหมอกหนาจนมองไม่เห็นตัวของเทวสุกรชายหนุ่มได้ตั้งสติกำลังตั้งใจฟังเสียงเท้าของมันจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเดินมาจากด้านหลังอีกครั้งชายหนุ่มยิงเข้าไปที่ตัวของเทวสุกรเต็มๆแต่ครั้งนี้เป็นร่างจริงเทวสุกรเจ็บปวดกรีดร้องออกมาเสียงคำรามทำให้ชายหนุ่มกระเด็นออกไปไกลชนเข้ากับต้นไม้อย่างแรงทำให้ปืนหลุดมือไปเทวสุกรกำลังตรงไปที่ชายหนุ่มที่กำลังหมดแรงแต่ด้วยความไม่ยอมแพ้ชายหนุ่มก็รีบวิ่งหนีเทวสุกรรีบวิ่งตามชายหนุ่มไปแต่มันเป็นกลอุบายของชายหนุ่มได้ล่อให้เทวสุกรตรงไปที่หลุมกับดักในจังหวะที่เทวสุกรนั้นกำลังจะจับตัวของชายหนุ่มไว้ได้ชายหนุ่มก็รีบกระโดดข้ามหลุมมาได้ทันเวลาทำให้เทวสุกรนั้นพลาดตกลงไปในหลุมกับดักทันทีเมื่อเทวสุกรได้ตกลงไปในหลุมก็พบว่ามันเป็นกับดักที่มีกระทะขนาดใหญ่ข้างล่างมีไม้จำนวนมากเทวสุกรรู้ตัวว่ามันได้พลาดท่าแล้วช
าวบ้านจึงรีบจุดไฟในทันทีทำให้เกิดไฟขึ้นชาวบ้านตั้งใจจะให้มันกลายมาเป็นหมูกระทะในวันนี้ให้ได้แต่ถึงแม้ว่าไฟจะติดขึ้นมาแล้วไฟนั้นก็ยังไม่สามารถทำอะไรเทวสุกรลงได้มันกำลังจะกระโดดออกมาจากหลุมชายหนุ่มที่อยู่ข้างบนคิดว่าแย่แน่ถ้ามันกระโดดขึ้นมาได้เราจะตายกันหมดเพราะตอนนี้ปืนไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วชายหนุ่มกำลังจะหมดหวังแต่เด็กน้อยก็ได้ส่งปืนที่เก็บมาจากในป่ามอบมันให้แก่ชายหนุ่มโดยไวชายหนุ่มรีบยิงไปที่เทวสุกรในขณะที่กำลังจะกระโดดออกมาชายหนุ่มยิงจนกระสุนหมดแต่มันก็ยังไม่โดนจุดตายของเทวสุกรมันยังมีแรงเหลือเทวสุกรกำลังจะปล่อยกรงเล็บออกมาแต่ในขณะนั้นเองพระชินที่อยู่บนต้นไม้ยักษ์ก็ได้ใช้สไนเปอร์ยิงกระสุนอาคมลงมาโดนที่หัวของเทวสุกรทำให้มันสิ้นใจตายลงในที่สุดเทวสุกรล้มลงไปนอนตรงกระทะยักษ์ที่กำลังร้อนได้ที่พอดีทุกคนต่างดีใจที่ปราบเทวสุกรลงได้แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจะดีใจกันอยู่ก็ได้มีลูกหมูตัวหนึ่งออกมาจากร่างของเทวสุกรตาพวงที่ได้สังเกตเห็นจึงรีบเข้าไปจับตัวลูกหมูตัวนั้นตาพวงเลยพาลูกหมูตัวนั้นเข้าไปในป่าแล้วหายจากไปทุกคนในหมู่บ้านต่างดีใจพากันมากินหมูกระทะยักษ์โดยมีเทวสุกรเป็นวัตถุดิบเด็กน้อยได้ขอร้องให้ชายหนุ่มนำร่างของนายบุตรและผู้ใหญ่บ้านไปที่ต้นไม้ยักษ์จากนั้นเด็กน้อยก็ได้ขอพลังจากต้นไม้ยักษ์ช่วยมารักษาและฟื้นคืนชีพให้แก่นายบุตรและผู้ใหญ่บ้านทั้งสองได้ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้งแต่มันก็ทำให้ต้นไม้ยักษ์เสียพลังชีวิตไปจนหมดทำให้ต้นไม้ยักษ์ได้ตายลงผู้ใหญ่บ้านขอบคุณชายหนุ่มและพระชินที่ช่วยหมู่บ้านของพวกเขาเอาไว้แล้วกราบขอบคุณต้นไม้ยักษ์ที่คอยเป็นที่พักและปกป้องชาวบ้านมาโดยตลอดจากนั้นทุกคนก็ลงไปกินหมูกระทะเทวสุกรแสนอร่อยแล้วหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง